ออกกับคนปลายคือเก่าล่ะครับนี่แหละสำหรับที่เขาออกมากลางทะเลเล็กน้อยแล้วเขาออกมาว่างเบ็ดจักนิดว่างเบ็ด2 คันเนาะอากาศรอบนี่สิล่ะครับซาจักหน่อยนะครับเบิ่งเพื่อนๆตาอยู่ไก่ฟังเติบอยู่ครับพูดเหลียวเห็นริบๆพุ่นละอัดวิดีโอไว้เบิ่งก่อนเอาเท่านี้แหละครับบ่มีอย่างดอกน้อครับสวัสดีครับผม